ภัยพิบัติทางธรรมชาติวาตภัยวาตภัยเป็นภัยที่เกิดขึ้นจากลมพายุแรงจนทำให้เกิดความเสียหายแก่อาคารบ้านเรือนต้นไม้และสิ่งก่อสร้างสำหรับประเทศไทยวาตภัยหรือพายุลมแรงมีสาเหตุมาจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาติอื่นๆคือพายุหมุนเขตร้อนได้แก่ 1. พายุ Depression พายุ Depression เป็นพายุที่ไม่มีจุดศูนย์กลางที่ปรากฏการณ์พายุความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ63กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นการที่มีฝนตกเท่านั้น 2. พายุโซนร้อนเป็นพายุที่ไม่ปรากฏการณ์พายุที่จุดศูนย์กลางความเร็วลมอยู่ที่63กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแต่ไม่ถึง118กิโลเมตรต่อชั่วโมงสร้างความเสียหายให้กับอาคารสิ่งก่อสร้างที่มีโครงสร้างอ่อนแอแต่หากเกิดฝนตกหนักติดต่อกันเป็นเวลาหลายวันอาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่ม 3. พายุใต้ฝุ่นเป็นพายุที่ปรากฏการณ์ชัดเจนมีเกลียวทรงกลม2ชั้นมีความเร็วลมอยู่ที่ประมาณ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปสร้างความเสียหายแก่โครงสร้างต้นไม้และทำให้เสียชีวิตได้ 4. พายุทอร์นาโดเป็นพายุที่ปรากฏการณ์พายุชัดเจนเกิดจากลมหนาวกับลมร้อนมาสัมผัสกันก่อเป็นรูปทรงกลมทรงกลวยลงมาจากท้องฟ้าจนถึงดินสร้างความเสียหายได้มากมายมีความเร็วอยู่ที่ประมาณอาจได้เร็วถึง500กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำลายอาคารบ้านเรือนหมดสภาพได้พายุชนิดนี้ถือเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดบนโลกใบนี้แรงกว่าพายุชนิดอื่นๆทำให้คนตายหลายแสนคน